สวัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นิจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำขนมปังทำมือที่เป็นขนมปังที่มีไส้ชาเขียวค่ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของขนมปังไส้ชาเขียวกันค่ะแป้งขนมปังนมสดที่ต้มเดือดแล้วนะคะแล้วปล่อยให้เย็นค่ะแป้งเค้กค่ะไส้ชาเขียวค่ะยีสต์เกลือผงชาเขียวสำหรับตกแต่งค่ะส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำขนมปังชาเขียวกันค่ะอย่างแรกนะคะผสมแป้งทั้ง2อย่างเลยค่ะทั้งแป้งเค้กแล้วก็แป้งขนมปังเข้าด้วยกันนะคะก็เติมยีสต์ค่ะเกลือค่ะแล้วก็นมค่ะนมวันนี้เราต้มให้เดือดนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะพอคนเข้ากันแล้วจับแป้งเป็นก้อนโดได้แล้วนะคะเราจะนวดต่อไปประมาณ10นาทีนะคะหรือจนกว่าที่จะขึงเป็นแผ่นฟิล์มได้ค่ะอันนี้เราก็นวดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปั้นมาเป็นกลมๆแล้วเราก็พักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีทำกันต่อค่ะนี้เราก็พักแป้งนมสำหรับไส้ชาเขียวไว้เรียบร้อย1ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งกันค่ะเหมือนเดิมอันนี้น่าจะได้ประมาณ500 กรัมนะคะถ้ามีสเกลมีตาช่างก็ชั่งน้ำหนักนะคะเวลาอบจะได้เท่ากันแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมนะคะแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันค่ะหลังจากพักแป้งไป10นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กันค่ะแล้วก็เอาอันนี้นะคะมาโยกให้มันแบนรีดให้แบนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวโอเคอันนี้เป็นไส้ชาเขียวที่เรากวนเอาไว้นะคะสูตรอยู่ใน foodtravel.tv นะคะตามไปดูกันได้เลยค่ะก็เอาขอบแป้งมันจีบไว้รวมกันนะคะแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราเอาใส่พิมพ์ที่เราทาเนยเตรียมไว้นะคะเราจะพักแป้งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ40นาทีเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไส้มันจะทะลักอยู่ข้างล่างทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวทำครบแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณคลุมผ้าแล้วก็พักอีกครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากที่เราพักแป้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเราก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาเข้าอบนะคะเรามีนมกับน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวเราเอามาผสมกันค่ะแล้วก็ทาข้างหน้านะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเอาเข้าอบกันค่ะไฟบนล่างนะคะ220องศา15นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังไส้ชาเขียวของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะขออนุญาตนะคะมันร้อนมากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะติดตามวิธีการทำได้จาก foodtravel.tv นะคะพบกันใหม่กับวิธีการทำขนมปังแฮนด์เมดโฮมเมดที่ไม่ใส่สารเสริมใดๆกับนี้ที่ foodtravel.tv ค่ะพบกันคราวหน้าสวัสดีค่ะ